ปลาครับผมซ่อนขึ้นมาเมื่อกี้เดี๋ยวเราดูนะครับผมจะซ่อนนะครับซ่อนขึ้นไปบนนี้ใกล้ๆครับเป็นน้ำกลางโต้งกลางนานะครับพอดีเขาปิดน้ำเขาจะเกี่ยวข้าวนะครับก็เลยมาเลาะดูซ่อนเลยนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับปลาครับปลาขาวปลาครับใส่ข้องก่อนนี่มีตัวครับหมาครับวันนี้หมานคนเดียวเนี่ยปลาขาวหลุดเดี๋ยวขึ้นไปดูมุมข้างบนครับโอ้ยปลาอยู่ข้างบนนี่หว่าซ่อนเลยน้ำนี้นะน้ำไม่เยอะครับซ่อนยากนี่โอ้โหตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมตัวใหญ่กว่ามีเนอะนี่โอ้ปลาช่อนครับท่านผู้ชมปลาช่อนปลาช่อนปลาขาวนี่ครับ
ต้องไปหากินไกลครับหากินแถวโต้แถวนี้นะครับได้อีกแล้วปลาขาวครับปลาขาวเดี๋ยวคล้องไว้ก่อนครับปลาช่อนเล็กครับปลาช่อนน้อยเยอะขนาดนี้ไม่ได้ซื้อไม่ได้หานะครับอันนี้ก็ได้กินช่วงนี้เขาก็ปิดน้ำกันจะเอาเข้ากันนะครับเดี๋ยวมาลูก
ได้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันครับ กินข้าวกันโอ้ยครับโอ้โหธรรมชาติโอ้ยได้พอสมควรแล้วนะครับเนี่ยเกือบเต็มคลองนะครับดูผู้ชมปลาเกือบเต็มคลองนะครับเดี๋ยวเราก็จะออกไปนะครับโน่นครับบรรยากาศทุ่งนานะครับนี่มาปลาทุ่งนาเกี่ยวเข้ากันนะครับมันหมามดนะครับปลานะครับดูนี่เยอะมากครับวิ่งครับเอาไงก็เอาไม่หมดบรรยากาศทุ่งนานะครับข้าวล้มนี่ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับมันล้มนะครับมาครับกินข้าวนะครับกินข้าวก่อนส้มตำนะครับไปเจอมือข้าวแล้วข้าวแกงต้มแกงนานะครับนี่ตูนนี่กับส้มตำครับนี่ส้มปลานะครับปลาส้มพริกทอดครับ